ในสมัยพลายสโตซีนนะครับคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์นั้นก็คือซูเปอร์โนวาที่อยู่ห่างจากโลก 150 ปีแสงเมื่อรังสีคอสมิกจากอวกาศเข้ามาสัมผัสกับชั้นบรรยากาศโลกอนุภาคจากซูเปอร์โนวาชนิดนี้มีความเกี่ยวข้องกับความเสียหายทางชีวภาพซึ่งเป็นไปได้นะครับว่าอนุภาคดังกล่าวอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งในสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และดุร้ายนั่นเองครับสมัยพลายสโตซีนนะครับก็คือเมื่อช่วง2.6 แสนปีก่อนได้เกิดแสงประหลาดสว่างเกิดขึ้นบนท้องฟ้านานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนเลยทีเดียวครับเหตุการณ์นั้นก็คือซูเปอร์โนวาที่อยู่ห่างจากโลกของเรา 150 ปีแสงและภายในไม่กี่ร้อยปีหลังจากที่แสงนั้นค่อยๆลดลงนะครับคลื่นยักษ์ของพลังงานเอกภพหรือว่า Cosmic Energy ที่มาจากการระเบิดของดาวฤกษ์และทำให้เกิดการปะทุของแสงซูเปอร์โนวาก็เดินทางมาถึงโลกทำให้บรรยากาศโลกแย่ลงพร้อมทั้งเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอีกด้วยครับนักฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคนซัสในประเทศสหรัฐอเมริกาใช้เวลาศึกษาเรื่องนี้นานถึง 15 ปีก็ได้ออกมาเผยนะครับว่าปรากฏการณ์นั้นน่าจะส่งผลกวาดล้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่อย่างเช่นสายพันธุ์ฉลามเมกาโลดอนพร้อมกับพิจารณาถึงเงื่อนงำสำคัญที่พบมาก่อนหน้านี้นั่นคือกัมมันตภาพรังสีของธาตุเหล็กที่ก้นมหาสมุทรโดยนักวิทยาศาสตร์อธิบายนะครับว่าอนุภาคพลังงานสูงมิวออนส์ที่เกิดขึ้นเมื่อรังสีคอสมิกจากอวกาศเข้ามาสัมผัสกับชั้นบรรยากาศโลกได้กระจายลงไปในมหาสมุทรและสามารถลงไปยังส่วนลึกอนุภาคจากซูเปอร์โนวาชนิดนี้มีความเกี่ยวข้องกับความเสียหายทางชีวภาพซึ่งเป็นไปได้นะครับว่าอนุภาคดังกล่าวอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งในสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และดุร้ายก็เป็นได้ครับนักฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์ผู้ที่ศึกษางานนี้ยังได้เปิดเผยอีกนะครับว่าจริงๆแล้วยังไม่มีคำอธิบายใดๆเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ของเมกาโลดอนแต่นี่อาจเป็นรูปแบบหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์และนักวิทยาศาสตร์ได้รู้นะครับว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วดังนั้นข้อมูลหลักฐานนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้สามารถมองหาสิ่งต่างๆมาต่อเติมและไขความกระจ่างออกมาได้ให้ใกล้เคียงมากที่สุดนั่นเองครับ